ครับ สวัสดีครับกันณัฐพันธ์นะครับชาเลนจ์แรกก็คือต้องพูดให้ครบทุกสื่อ โอ้โหครับ วันนี้เนาะ ครับ มาในบทบาทพระเอก ครับ สามอสรพิษ ครับ เป็นไงบ้างคะ ครับก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ได้กลับมาเล่นนะครับก็คือสาวสรพิษนะครับก็ได้เล่นกับแพทริเซียนะครับก็แล้วก็พี่อนันดาพี่กอล์ฟนะครับแล้วก็พี่กบครับใช่ครับ บทบาทที่ได้รับก่อนเลย บทบาทที่ได้รับการรับบทเป็นก้าวครับก็ก้าวก็จะเป็นเด็กที่ดูเป็นแบบลูเซอร์หน่อยดูแบบว่าโดนแกล้งอะไรเงี้ยไปโรงเรียนก็จะมีแต่คนเป็นหน้าตาบุคลิกที่คนจะแบบชอบแกล้งใช่ครับแล้วก็เจอก้าวเนี่ยก็จะอยู่บ้านกับแม่อะไรเงี้ยซึ่งพ่อแม่เหมือนแยกทางกันอะไรเงี้ยก็จะมีเป็นปัญหาเรื่องนี้ แล้วก็ส่วนแอนนาเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนเขาได้รับมรดกแบบสืบต่อกันมาที่ทำให้เขาต้องมีผมเนี่ยที่เป็นงูอะไรเงี้ยใช่เขาก็จะเป็นคนที่เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านชอบย้ายบ้านบ่อย เพราะว่ากลัวคนแถวนั้นรู้พ่อเขาจะเป็นห่วงลูกเขามากอะไรเงี้ยจนมีวันหนึ่งเหมือนเราได้มาอยู่บ้านข้างๆกันใช่ ครึ่งเรื่องอย่างนี้ครึ่งเรื่องอย่าง ยัง ได้ไปอยู่บ้านข้างๆกัน แล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆใช่ คือถามตอนจบเลย ตอนจบ เล่าได้ใช่ไหมครับครับ มีชาเลนจ์อะไรบ้างเรื่องนี้ที่น้องกันรับ เรื่องนี้เหรอครับที่จริงเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับมันเป็นหนังแฟนตาซีเนาะมันก็จะมีCG เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ เรารับเรื่องอย่างนี้บ่อยแล้วนะไม่แบบ ก็มันแต่ว่าเอาจริงๆทีมงานในเรื่องนี้ส่วนมากจะเป็นคนต่างชาติอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราประสบการณ์ใหม่ๆอะไรเงี้ยใช่ใช่โปรดักชันตากล้องอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นต่างชาติหมดเลยแล้วก็จะวิธีการถ่ายทำแบบหลายแบบอะไรเงี้ยใช่ แต่ว่าอันนี้เป็นหนังเรื่องที่เท่าไหร่ของกันเอาละ สลับตาเดียวเฉือน แล้วก็ OT ผีโอเวอร์ไทม์แล้วก็ 407 นนทการ 5 อันนี้ 6 ใช่ จากที่เล่นมาแบบ แต่ละเรื่อง หลาย ครับ หลาย สิบ แนว ปี หลาย แล้วอะไรเงี้ยแบบไม่ได้จริงไม่ได้รับหนังเยอะ ที่จริงรับครับแต่ไม่ค่อยมีคนติดต่อ ไม่แต่ เป็นว่าเราเลือกไหมเราเลือกที่ ที่จริงก็มีเข้ามาบ้างใช่แต่ก็ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่แต่ก็รับครับก็เรื่องนี้คือตอนเด็กๆกันเคยดูเรื่องงูกิงกองอะไรเงี้ยมันก็เป็นฟีลคล้ายๆกันที่เป็นแบบผู้หญิงที่มีผมมีงูใช่แล้วนานมากใช่กันเคยดู ใช่เคยดูตอนเด็กกันเคยดูมันเป็นแบบว่ามันแบบแต่เหมือนไม่ใช่หนังไทยป่ะเหมือนเป็นใช่ป่ะ มีหนังไทยก็มี ด้วยแต่น้องกันอาจจะยังเกิดไม่ทัน หรอไม่มีหนังไทยแต่มันไม่น่าใช่แต่กันเคยดูตอนเด็กๆที่มีตอนหนึ่งที่แบบว่าโดนลูกออกมาจากท้องแล้วเป็นงูใช่ป่ะมันมีในหนังนั่นแหละ ของเรามีไหม อันนี้ไม่ใช่ ติดตาติดใจ ใช่กันเคยดู รับมาพอจะเห็นปุ๊บรีบรับ ก็ไม่ก็เขาก็เล่าให้ฟังก่อนว่ามันจะเป็นแนวนี้นะ แล้วก็รู้สึกก็น่าจะสนุกดีน่าจะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่ชาเลนจ์อย่างหนึ่งเลยคืองู งูใช่ก็มีเจองูบ้างแต่เราส่วนมากเราจะไม่ได้เจอจังๆแต่มีคนอื่นที่เจออะไรเงี้ยแต่เราก็เจอแต่เป็น CG เราก็เลยไม่ค่อย เราไม่เจองูจริงเลย ไม่เจองูจริงเรา CG เราไปเล่นแบบจับเขาอะไรเงี้ยเป็นแบบ CG แล้วถ้าสมมติว่าเขาแบบ ไม่กล้า บอกเรื่องดีอะไรเงี้ยเราแบบ ไม่กล้าแต่ก็ต้องเล่นแหละแต่ถ้าเรื่องจริงก็ไม่ค่อยกล้าเล่นกับงูมากเท่าไหร่ แต่ว่าอยู่ร่วมเฟรมกันได้ แต่ถ้าให้ไปจับไม่จับ รวม ไม่ค่อย ใกล้ได้แค่ไหน ก็ใกล้แหละเนี่ยมันอย่างเงี้ยได้แต่ห้ามให้เขาแบบหันหัวมา อันนี้ดูเหมือนรูป ไม่เน้นตกตาเนาะ ใช่ให้อยู่ เห็นได้ เออแล้วแบบว่าเอาเรื่องพอเรื่องนี้เนาะหนังเรื่องนี้ตัดห่างจากหนังเรื่องก่อนหน้านี้นานแค่ไหน อุ้ยนานมากครับ ล่าสุดกันจำไม่ได้แล้ว 2 ปี อุ้ยน่าจะเกินครับเกิน ก่อนเข้า เธอไม่ใช่แฟน ก่อนเข้าแกรมมี่ครับ เออ ใช่หนู7-8 ปีเลยนานมาก ได้แบบเซอร์ไพรส์ว่าแบบทำไมถึงแบบนอก ใช่ จากเวลาไม่ได้แล้วทำไมถึงตัดสินใจด้วยอะไรบ้าง ใช่ก็ด้วยหลาย ๆ อย่างครับ ด้วยพี่ ๆ ที่เราเล่นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งพี่อนันดากันเคยเจอ พี่อนันดาตอนOTP Overtime ตอนนั้นใช่เล่นกับพี่เขาด้วย แล้วก็ส่วนแพทเนี่ย
เคยเจอแบบว่าตามงาน แต่ว่ายังไม่เคยร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็ได้มาร่วมงานพี่ก๊อฟก็ยังไม่เคยก็ได้มาร่วมงานเลยครั้งนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วม เหมือนหนังแต่ละเรื่องที่น้องกันลากว่ามันจะไม่มีความแบบสดใสวัยรุ่นเลยนะ ใช่ไม่ค่อยแต่เรื่องนี้เอาจริง ๆ มันก็เห็นว่ามันดูน่ากลัวใช่ไหมแต่ที่จริงมันแบบมีใช่มันก็จะมีความมีแบบโรแมนติกมีคอมเมดี้มีหลายอย่างรวมอยู่ในนี้ใช่ แต่น่าจะต้องมีดราม่าด้วยนะด้วยความเราต้องโดนแกล้ง มีครับมันก็มีมันที่จริงมันเป็นนิดหน่อยให้เห็นภาพว่าโดนแต่ส่วนมากเดี๋ยวหลังๆเราก็จะอยู่กับนางเอกเหมือนพาเขาอันนี้ในทีพาเขาหนีในทีเซอร์มีไหมครับ มีค่ะ มีโอเค ถ้าไม่มีพี่ก็ไม่ตาย โอเค ค่ะเป็นการ ใช่ ตัด ครับ ต่อ ใช่ครับ กับการทำงานที่แบบว่ามันน่าจะโปรดักชั่นใหญ่ ครับ มากขึ้นแล้วในพวกเนี้ยมันมีอะไรที่น้องการกังวลสุดสำหรับเรื่องนี้สามอสรพิษ สาบอสรพิษอะไรที่กังวลที่สุดในช่วงนั้นเหรอช่วงนั้นน่ะเหมือนกันทำงานช่วงที่ถ่ายเรื่องนั้นนะเหมือนถ่ายซีรีส์ด้วยมั้งแล้วก็ต้องมาถ่ายหนังเรื่องนี้ด้วย ตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องเวลาที่กังวลเพราะว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่กันต้องมีช่วงหนึ่งที่กันต้องนั่งรถไปจังหวัดอะไรก็ไม่รู้ไกลๆ9 ชั่วโมงอะไปถ่ายใช่แล้วเหมือนตอนนั้นไฟล์บินมันไม่ได้บวกกับคิวกันก็ไม่ได้ด้วย มันก็จะรอเครื่องบินก็ไม่ได้ แต่กันต้องไปถ่ายก็เลยต้องนั่งรถจากกรุงเทพเนี่ยไปถ่ายที่จังหวัดอะไรไม่รู้9 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นช่วงการเดินทางอะไรหลายอย่างช่วงนั้นก็จะมีอุปสรรคนิดหน่อยในการถ่ายทำอะไรเงี้ยแค่นั้นแต่ว่าถ้าเรื่องการแสดงเรื่องงานเรื่องอะไรทุกอย่างก็รู้สึกว่าชิลแล้วก็เหมือนทุกคนเขาเตรียมพร้อมที่จะมาทำเรื่องนี้จริงๆก็เลยไม่มีปัญหาอะไรครับ ด้วยความแบบเหมือนมีแต่คนก็พูดได้เลยว่า ครั ทุ บ กคนก็พูดอยู่แล้วว่าเรื่องฝีมือการแสดงน้องการเลยอะกดดันนะครับ ใช่กันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ได้ดูคร่าวๆแล้วแต่ก็น่าจะเป็นไปตามวัยครับแล้วแต่ครับช่วงนั้นก็นี่เอาจริงๆ4 ปีนะนานมากจริงๆก็รอดูครับว่ามันจะเป็นยังไง ยังไงนะคือเรื่องนี้ถ่ายมานาน 4 ปี 4 ปีแล้ว ใช่ ด้วย 4 ปี นานมาก นานมาก ด้วยโปรเซสอะไรคะถึง กันอันนี้ไม่รู้ เขาถามพี่ถามเบื้องหลัง ใช่ไม่รู้เลยก็ตั้งแต่แพทแบบไอ้นี่จนแพทตอนนี้ มันมีลูก ใช่ ลูกสองแล้ว ใช่ เราได้เห็นอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนแล้วคะตอนนี้ ก็ ยัง เขาส่งมาให้ดูแล้วด้วยใช่ก็ได้ดูไปแบบเพราะยังไม่ได้ดูแบบว่าจบได้ดูแบบนิดหน่อยอย่างเงี้ยใช่ก็โอเคครับ ทุกอย่างสวย กับถ้าสมมติว่าแบบเหมือนอ่ะเบบีจะมาดูเรื่องนี้จะมาเจอน้องกันอะไรเงี้ยน้องกันว่าคุณเบบีเขาคาดหวังอะไรแล้วเขาจะได้อะไร กันว่าเรื่องนี้เอาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องความรักความรักที่แบบว่าคนสองคนที่มีอะไรคล้ายๆกันเขาก็แอนก็คือเป็นคนที่ไปไหนไม่ได้เพราะเขาโดนแบบว่ามีไอ้นี่ใช่โดนรังแกทั้งคู่แล้วเขาก็เหมือนคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ช่วยที่จะแบบว่าช่วยกันอะไรเงี้ยก็เป็นความรักแบบป๊อปปี้เลิฟแบบเด็กๆด้วย นี่น้องการพูดนี่ทำให้โปสเตอร์ข้างหลังกลายเป็นสีชมพูอะ จริงเหรอใช่แต่เอาจริงๆมันเป็นเอาจริงๆมันไม่ได้แบบว่ามันมีฉากที่แบบตื่นเต้นน่ากลัวมีบ้าง แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าแบบจนแบบกลัวแบบเป็นเนี่ยเพราะว่านี่เราจะฉายก่อนวันวาเลนไทน์ไงใช่ไหม นี่งานสีอะไรเยอะกว่ากัน กันว่ามันผสม แต่มันมีความซึ้งแต่ให้ดูว่าซึ้งยังไง เพราะว่าถ้าดูแค่แบบโปสเตอร์ หรือให้กันบอกตอนจบ ลองดู ไม่เอา ก็ถือว่าน่าจะครบ คว รง ถ แฟ เลย นไป เนาะ ดูสมมติแบบตกใจหมูก็โซคนนั้นข้าวนี่ป่ะ ก็ได้ชวนใครไปดูได้ตกใจงูซบตรงข้างๆได้ใช่ สะกดทั้งขาดีใจ ไม่งั้นเรื่องนี้ก็ต้องชวนป๊าปีไปดูสิทางนั้นนะ ใช่ถ้าปะปีว่าง โซล่วงหน้าเลยค่ะ ถ้าปะปีว่างเนี่ยเขาก็มาครับใช่ เขาไม่ชอบอยู่แล้วอะเนาะ ก็กลับมาเรื่องงานค่ะ ครับ เราแผนเรื่องนี้ด้วยก็คือจะเป็นแบบก่อนวันค่ะ ใช่ ฝากดีไหมคะ ได้เลยครับ ให้แฟนๆแบบว่าเตรียมพร้อมการจะมาดู ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่องสาปอสรพิษนะครับจะออนในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับก็ต้อนรับก่อนวันวาเลนไทน์นะครับใครที่ว่างๆหรือว่าอยากดูหนังแนวแบบว่าแฟนตาซีโรแมนติกคอมเมดี้นะครับก็อยากให้มาดูเลย เพราะว่านักแสดงทุกคนเนี่ยมีหลายคนเลยมีทั้งที่กันบอกไปนะพี่อนันดาพี่ก๊อฟพี่กบแล้วก็แพทริเซียนะครับก็ฝากด้วยครับ โอเคอ่ะ เข้าวัน ครับ ปีนี้
ไม่ต้องเลย อ่ะอยากให้แบบว่าแชร์ ครับ ประสบการณ์วาเลนไทน์ไหม ไม่ค่อยมีครับไม่มีเอาจริงๆแล้วไม่มีประสบการณ์วาเลนไทน์ถ้าไม่มีงานก็ไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีใช่ไม่มี ปกติวันเลนไทน์แบบเพื่อน ใช่ปกติวาเลนไทน์กับเพื่อน อันนี้ไม่ได้เตรียมเรื่องวาเลนไทน์มา เห็นว่า เห็นว่าหนัง หนัง ใช่ ใช่ก็เนี่ยถ้าเหงาเดี๋ยวก็ไปดูหนังเรื่องสาวแห่งคืนนี่แหละครับใช่ ชวนเพื่อนไปดูเยอะๆได้ ใช่ แต่อยากถามเรื่องทริปล่าสุด ครั มาก บ กว่ารูปที่ออกมา ครับก็เอาจริงๆเก็บกดไม่ค่อยได้ไปเที่ยว ต่างจังหวัดไม่ได้ไปทะเลนาน คนยังงงเลยว่าอยู่เขาใหญ่หรือว่าอยู่ทะเล เรายังไงเราวาร์ปยังไงหรืออะไรยังไงบ้าง เอาจริงๆก็มีงานเทศกาลดนตรีที่เขาใหญ่พอดี แล้วก็มีแบบว่าเพื่อนๆชวนไป แล้วก็ที่จริงกันก็ไปได้แค่วันเดียวเพราะว่าไปได้แค่คืนเดียวเพราะอีกวันหนึ่งอะต้องกลับมาถ่ายซีรีส์เราก็เลยไหนๆก็ไปแล้วเราก็หาที่พักสวยๆเลยแล้วกัน เพราะเรารู้สึกว่าที่จริงอะตั้งใจนะไม่ได้อยากไปถ่ายรูป เทศกาลดนตรีนี้ก็เป็นแบบมาอีกว่าไปเที่ยวกับเพื่อนใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่หลักคืออยากถ่ายรูปใช่เราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราก็ไปเลยแล้วกันก็วันนั้นก็ออกจากบ้านตั้งแต่แบบเช้าเลย เพื่อเราจะไปเช็คอินให้ได้เร็วที่สุด เพื่อเราจะได้ใช้เวลาอยู่ในห้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนมืดๆเราค่อยออกไปเทศกาลดนตรีอะไรเงี้ยครับก็วันเดียวครับกันก็เตรียมของไปเลย คิดไว้แล้วว่าอยากถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็เล ก็ ย คือ เตรี วาง ยม แผนแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องอย่างนี้เปิดมา ใช่เราก็ดูก่อนว่าโรงแรมที่เราจะไปเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราก็พร้อมที่จะไปถ่ายรูปก็คือกิจกรรมวันนั้นอยู่ในห้องก็คือถ่ายรูปครับเป็นชุดถ่ายรูป ไม่อยากถามเลยว่าเตรียมไปกี่ชุดเพราะว่า น้อย ใช่ไงเพราะว่าเห็นว่าไม่ได้ค่อยได้ใส่ ใช่ก็ อะไรเท่าไหร่ ก็น้อยอะไรเงี้ยก็มีบ้างแบบสบายๆแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าเขาใหญ่อากาศดีมากหรือว่าอาทิตย์ช่วงที่ผ่านมา เริ่มอากาศเหมือนติดแอร์อะเหมือนแบบติดแอร์เดินออกมานี่เขาเปิดแอร์อยู่ปะเนี่ยอากาศดี ช่วงเวลาได้ถูก ใช่ดีครับแล้วแต่ว่าที่โรงแรมเขาบอกว่าก่อนอาทิตย์ก่อนที่กันจะมาอะไรก็เย็นใช่ใช่ แฮปปี้ไหมได้ไปพักผ่อน สนุกครับแต่ก็เหนื่อยบ้างเพราะรู้สึกว่ามันทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยอยู่ในห้องก็ทั้งถ่ายรูปนู่นออกไปเปลี่ยนนู่นนี่คิดมุมเอามุมไหนดีอะไรเงี้ยอันนั้ ใช่ นออก ค มา รับ แล้วเป็นไงคะ ก็โอเคครับก็สวยดีใช่ ต้องมีคัดอะไรยังไงก่อนลงไหมหรือ ก็เลือกรูปครับก็ให้เพื่อนๆที่ไปด้วยน้องสาวอะไรเงี้ยช่วยดูอะไรเงี้ยใช่ น้อยไปไหมน้อยไป อุ้ย ไม่ถึงเวลาน้อยไป เวลาน้อยไปใช่ แต่รูปเอาจริง ๆ กันไปแค่คืนเดียวกันลง6 โพสต์อะก็เยอะอยู่นะ ยังแบบเยอะอยู่ ครบหรือยังหมดหรือยัง หมดแล้วใช่ครับไม่มีแล้วใช่เริ่มซ้ำมุมมันเริ่มซ้ำๆแล้วก็ไม่ลงแล้วใช่ แต่ถ่ายพันนะถ่ายพันลง6 ใช่ ถ่ายเยอะอยู่เลือกใช่ครับ อ่าฮะ ครับ ขอพูดถึงนี้หน่อยเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะมีเนาะคอนเสิร์ตพี่เบก ครับพี่เบก้าครับ เป็นไงเราคุยได้แค่ไหนบ้างคะตอนนี้ ก็เมื่อวานก็มีไปประชุมเรื่องซีเควนต์ต่างๆ แล้วก็เรื่องช่วงต่างๆ ที่เราจะวางว่าเราจะทำอะไรเงี้ยครับเมื่อวานก็เพิ่งคุยกันเริ่มมีภาพและเริ่มใส่เพลงและใช่ครับ แล้วตอนนี้เมื่อวานการประชุมแค่กับปะปีกับพี่ใช่ไหมกับพี่ที่ทีมอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ประชุมทั้ง6 คนใช่ครับก็น่าจะมีประชุมเรียบเพราะน่าจะต้องรีบซ้อมแล้วอย่างเงี้ยใช่ เป็นไงได้กลับมาเนาะแต่มาได้ทำงานกับแบบแก๊ง ก็ ที่เราสนิท ใช่ ของเรา ใช่ดีใจครับ ก็ได้กลับมาทำกับทั้ง6 คน เพราะว่าก็รู้สึกว่ากันรู้จัก6 คนนี้มันนานมากๆ ตั้งแต่โอ้โหไปต้องบอกก่อนว่าคิดสิ่งเนี่ยเขาเป็นคู่แรกที่แบบเริ่มไปบินไปต่างประเทศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็ออฟกันก็ได้ไปแล้วก็จะมีช่วงที่เราได้ไปกันทั้ง6 คนเนี่ยด้วยกันบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราได้ทำงานร่วมกันจนครั้งนี้มันได้กลับมาทำเป็นคอนเสิร์ตแบบทั้ง6 คนก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่าทีมมันก็ทำส่งเสริมพวกให้พวกเรามันแบบจอยเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากวันนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ย ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมก็รู้สึกว่าทุกคนเขาก็จะมีเหมือนคู่แต่ละคนเขาจะมีคนที่คอยคิดส่วนของกันก็จะเป็นปับปี เราพูดตามพี่ดี ใช่พูดตามพี่ดีของกันก็จะเป็นของพี่เตก็จะเป็นพี่เตคิดใช่พี่ดิวก็จะเป็นเวลาเหมือนกันยังไงก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยส่วนของคริสสิงโตก็จะเป็นคริสที่เขาจะแบบรู้นู่นรู้นี่ใช่แล้วสิ่งก็ตามอยู่แล้วมันก็จะมีแต่ละคนที่แบบไอ้นี่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างราบรื่นครับไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ ประชุมกับปีนี่คือได้เพลงอะไรยังคะ ได้เพลงครับเพราะเมื่อวานก็พอใส่เพลงกันแล้วบ้างว่าประมาณไหนก็เดี๋ยวไปดูเรื่อง
ต่างๆ ว่ามันเหมาะไหมว่ายังไงใช่ครับ เราก็จะมีพวกสเตจที่แบบว่าต้องคอลแลบกันเพราะว่าสลับ มี คู่อะไรอย่างงี้ เอ้ยมีครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีแต่ว่าไม่รู้ว่าใครคู่กับใคร แล้วเราอยากคู่ใคร เอออยากลอง ไม่รู้ เราอยากลองโชว์กับใครบ้างไหม ความอยาก ความอยากเฉยๆสมมุติไม่ใช่ความจริงอยู่แล้วสมมุติ ไม่รู้ครับจริงๆเคยคู่มาหมดแล้วไงไหมพี่เตก็เคยแล้ว พี่นิวก็เคยแล้วป๊บปี้เคยคิดก็เคยแล้ว ใช่ ลองเพลงกับพี่สิงห์หรือยัง ยังไม่เคย เรื่องงานต้องมีตัวซีเครตแต่ละ นี่ไงไม่อยากพูด สมมุติไง ใช่ เรายังไม่รู้ ใช่ยังไม่รู้ใช่แต่ยังไม่เคยทำกระสิงใช่ครับ แล้วธีมปีนี้ค่อนข้างแบบมีความสนุกสนานแน่ๆ ใช่ครับก็มีความสุขสนานจอยๆครับใช่ อะไรที่แบบมีคนตั้งตารอแล้วมีแววที่จะได้อ่าน อะไรที่คนตั้งตารอจะได้เห็นหรอเพราะว่าความจอยของพวกเราทั้ง6 คนใช่แล้วก็น่าจะทุกคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าคุยเมื่อวานกันก็รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็ตลกมากๆกะว่าจะไม่ตลกซะเลยแต่มันก็ตลกใช่ ตลกตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวมันตลกเดี๋ยวรอดูเลยว่ามันตลกแน่นอนไม่มีอะไรหลายอย่าง อะไรเป็นทองคูอะไรอย่างงี้ไหม มันก็จะมีเพราะว่าแต่ละเขาคุยกันเก่งอยู่แล้วคริสปะปีพี่เตอะไรอย่างเงี้ยเขาโอ้โหเขาคุยกันเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แค่เป็นตัวพาตลกค่ะ อืมกันว่าโดยรวมมวลรวมเนี่ยมันจะตลกใช่ครับ แล้วนึกสภาพแบบเราโชว์แบบ6 คนอย่างเงี้ยแล้วทุกคนคุยเก่ง อืม การทันไหมจะทันเขาไหมล่ะ ก็อาจจะมีทันบ้างไม่ทันบ้างก็ต้องรอดูครับใช่เราไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าพูดถึงแบบเวลาเห็นออนสเตจของการมันเลเวลความเซ็กซี่มัน แต่เริ่มมีความสุข อืม มาก อะไรอย่างเงี้ยปีนี้มันจะแค่ไหนคะ มันเป็นธีมงานวัดแต่มันจะไปเซ็กซี่ได้ยังไงอะ เรามาทางนี้ก็ ก็ยังไม่รู้ไงว่ามันจะถึงขนาดไหน ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามวลรวมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างใช่ครับก็ต้องรอดูครับ เหมือนแบบกลัวจะหลุดสปอยหรือเปล่า ไม่มี แล้วเนี่ยเราด้วยความที่แบบพอเราเริ่มแบบโตขึ้นเนี่ย ครับ โชว์เราอะอยากไหวไหมรอบเนี้ย ว้าย ไหวไหมเราไหวไหม ไหวก็กันรู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะเต็มที่เพราะอยากให้ด้วยความที่มันเป็นวัดอัดคอนเสิร์ตอ่ะมันก็อยากมันมีอะไรที่ให้เราได้เล่นบนเวทีเยอะมาก แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่รู้สึกว่าถ้าใครที่ได้มาดูก็น่าจะจอยกับพวกเราอะไรเงี้ยเราก็จะเต็มที่ครับใช่ เพราะเราก็มีเวลาซ้อม ใช่มีเวลาซ้อมค่อนข้างเยอะครับรอบนี้ ต้องการเวลา ครับ ที่แบบคนพูดถึงเนาะแบบไม่ว่าจะเป็นพี่น้องร่วมค่ายอย่างเงี้ยสุดที่ต่อเนอะ ครับ แต่ว่าคือส่วนใหญ่ก็ชื่นชมการแสดง ครับ เวลาฟังตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง ดีใจครับ แต่ว่าบางทีก็แอบกดดันด้วยที่แบบว่าเรื่องต่อไปจะยังไงว่ามันยังไงอะอะไรเงี้ยก็แต่ก็ดีใจขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าพี่ๆเบบีอะไรเงี้ยเวลาชื่นชมก็ดีใจมากๆก็ขอบคุณมากๆที่แบบชื่นชอบในการแสดงของกันครับแต่ก็ทุกครั้งที่จะได้เล่นหรือว่าอะไรก็จะพยายามทำเต็มที่ที่สุดถ้าชอบก็โอเคมากๆเลยครับ อย่างน้องๆหลายคนในค่ายอะบอกว่าอยากเล่นกับพี่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นกับทุกคนเหมือนกัน ใช่ ถ้ามีโอกาส ถ้ามันมีโอกาสหรือว่าแบบผู้ใหญ่เห็นว่าอยากอันนี้ก็อยากไปเล่นกับทุกคน แล้วก็อยากเล่นในหลายๆแนวด้วยชอบครับก็เหมือนเราได้ฝึกตัวเองไปด้วยอย่างเงี้ย ปีนี้เนอะจริงๆน้องกันรับมาเล่นมาแทบจะหลายแบบ ครับ อยากแล้วอะไรเงี้ยปีนี้แบบมีอะไรที่เราอยากจะเล่นเป็นบทไหนเป็นพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะ มีในใจ ที่พูดได้ก็คือ มีในใจแต่ก็ยังไม่พูดดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าพูดไม่เป็น เนี่ยผ่านมือพี่ก็เลยอะก็พูดก็คือว่าก็มีในใจแล้วว่าอยากเล่นเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยใช่ แต่ก็เดี๋ยวรอดูว่ามีหรือไม่มีจะได้เล่นหรือไม่เล่นอะไรเงี้ยใช่ว่ามันจะมีจริงไหมอะไรเงี้ยที่คิดไว้ แสดงว่าจะมีติดต่อมาแล้วด้วยบทนี้ ยังไม่รู้ครับ แปลกปะแปลก แปลกเป็นไง ไม่ก็ก็มีในใจแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเข้ามาไหมถ้ามีเข้ามาก็ถ้ามีเข้ามาแบบในใจก็เล่นเลยอ่า แต่จริงๆถ้าแค่มีในใจมันพูดได้นะว่าบทประมาณไหน เอาเหรอ เผื่อว่าเขาไม่เห็นแล้วเขาสนใจเขาหาคนที่จะเล่นบทนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่กล้าติดต่อกลัวน้องกันไม่ว่างอะไรเงี้ย
ตายละเครีย ติดต่อได้เลยครับ ยังไงล่ะคะแต่มันจะเป็นแบบไหนแบบไหนล่ะ ไม่รู้อะ มันเกินความคาดหมายไปเยอะไหม มันก็อะไรอย่างงี้มันก็ไม่เกินคำว่าใหม่แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ใหม่ดีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไรถึง ใช่ อยากเล่น เพราะมันรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกแล้วมันก็ชาเลนจ์ด้วยมันก็ดูท้าทายดูแบบว่ามันดูเหนื่อยนะถ้าบทเนี้ยถ้าการเล่นมันจะต้องดูเหนื่อยแต่ว่ามันก็ เห็นเหนื่อยทุกเรื่องนะ อาจจะเหนื่อยกว่าเดิม อ่า แค่นี้ใช่ อ่ะรอเรียกคนหนัง จะเป็นบทไหนเนาะ ใช่ครับ ฝากถึงเบบีสำห ครั รับบ ปีนี้หน่อยมาเพราะว่าโตกันขึ้นไปกับพวกเราเรื่อย ครับก็ขอบคุณเลยเบบีมากๆเลยนะครับ ที่แบบติดตามมาตั้งแต่แบบแรกๆเลยจนตอนนี้ก็โตไปเรื่อยก็เห็นทุกคนเหมือนโตมาพร้อมกับพวกเราอะตั้งแต่แบบว่าบางคนเรียนอยู่บางคนเรียนจบบางคนได้ที่ทำงานที่อยากได้บางคนแต่งงานบางคนมีลูกกันแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆทุกคนคือเป็นแบบว่าช่วงเวลาดีๆสำหรับกันกับปะปีมากๆที่ทำให้กันกับปะปีแบบมีทุกวันนี้แล้วก็ได้มีงานในวงการบันเทิงมีคนคอยซัพพอร์ตแล้วก็คอยเชียร์เราสองคนแบบทุกงานเลยก็ดีใจมากๆแล้วก็อย่างที่บอกไปทุกปีก็อยากจะมีผลงานให้เบบีได้ดูเรา ถ้ายังไม่ได้มีงานอีเวนต์หรือไปไหนก็อยากจะมีผลงานทางในจอเนี่ยให้เบบีได้ติดตามกัน ๆปีนี้ชีเสิร์ฟนะชีเสิร์ฟนะ ปีนี้เหรอ ก็เดี๋ยวปีนี้กันมีสาบอสรพิษใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวมี Leaf Day แล้วก็เดี๋ยวมี Burn Out Syndrome ครับ ใช่ที่จะได้ดูใช่ ต้องการล่าสุด ครับ วันเกิดปีที่ผ่านมา ครับ เป็นไงบ้าง วันเกิดปะปีที่ผ่านมาก็แฮปปี้เบิร์ a เดย์เขาครับผ่านจีเพราะตอนนั้นกันถ่ายซีรีส์ไม่ได้ไปแต่เขาก็มีชวนไปทำบุญที่เขาไปไหว้พระกันมาตอนเช้าเนี่ยชวนมาแล้วแต่ว่าติดถ่ายซีรีส์จริงๆนะครับก็เลยไม่ได้ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ของขวัญยังเลยแต่รู้แล้วว่าเขาอยากได้อะไรเพราะเขาพูดมาแล้ว เขาบอกมาแล้วใช่เขาส่งสารมาแล้วว่าอยากได้อะไรใช่ แต่ว่าเขาให้อ่างเปาเราหรือยัง อ่างเปายังครับใช่อ่างเปายังไม่ได้ขอ ต้องได้นะ ไม่แล้วแต่เขาเลยไม่ได้บังคับ แต่เขาเลย ขออัปเดตเรื่องซีรีส์ดีๆ ครับ หน่อยอ่ะ ครับ ช่วงนี้ถ่ายซีรีส์อยู่ ใช่ครับช่วงนี้ถ่ายLeaf Day ครับวันแก้ตายอยู่ใช่ เป็นยังไงบ้างครับคาแรคเตอร์นี้ ก็โอเคครับก็เรื่องนี้จริงๆถ่ายนานมากเนี่ยยังไม่ปิดเลยล่าสุดมีบอกว่าจะปิดตอนช่วงประมาณเมษาใช่ครับก็ที่จริงกันว่าด้วยอะไรหลายอย่างเพราะมันเป็นเรื่องแบบการแบบหนีตายด้วยเนาะมันก็ต้องมีแบบว่าเอฟเฟกต์สลิงต่างๆนู่นการถ่ายทำก็จะยากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยใช้เวลาหน่อยก็ถือว่าก็สนุกดี เพราะว่าเราได้ทำงานกับปอนเนี่ยซึ่งกันไม่เคยได้ร่วมงานด้วยกับดิวเคยผ่านๆแบบเคยร่วมงานกันแต่ก็ไม่ได้เข้าด้วยกันเท่าขนาดแบบเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็น้องป่านอีกหนึ่งคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเข้ากันได้ดีครับ วิ่งเยอะไหมคะ วิ่งเยอะไหม เปิดเลือดมากกว่าใช่ แต่ด้วยคาแรคเตอร์ของเรื่องนี้อย่างว่า ครับ เขาค่อนข้างเข้มข้นอยู่ ใช่คาแรคเตอร์เรื่องนี้ก็จะเป็นเด็กพิเศษครับใช่ก็จะเป็นแบบว่าเด็กพิเศษที่แต่ไม่ใช่พิเศษที่แบบทำอะไรไม่ได้เลยก็ยังรู้เรื่องสามารถแบบทำนู่นทำนี่ได้เนี่ยแต่ว่ามันก็มีความเหนื่อยบ้าง คิดไม่ออกแล้วก็ยังอยากจะรับอะไรเพราะว่า เนี่ยบางทีก็แต่มันมีบทที่กันอยากได้แต่ว่ากันไม่ใช่ค เย รับ อะมากได้โอเคเนาะโอเคค่ะ นะครับขอบคุณครับ จบแล้ว